พี่น้องครับเคยรู้สึกไหมว่าเวลามีข่าวเรื่อง AI เนี่ยโผล่มาทีไรมันดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวไหมแต่ถ้าแอดจะบอกว่าวันเนี้ยโลกของเรากำลังจะเปลี่ยนไปชนิดที่ว่าคนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยนอนอยู่ที่เถียงนาน้อยก็อาจจะมีสิทธิ์เข้าถึงเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนชีวิตเราได้เด้อล่าสุดมีสาวคนหนึ่งครับอายุแค่24ปีเท่านั้นเธอเพิ่งจะระดมทุนหาเงินมาได้กี่บาทรู้ไหมครับ 64 ล้านดอลลาร์ก็เกือบ 2,300 ล้านบาทครับผมป๊อดโคตรเก่งไหมคำถามคือเธอเอาเงินจำนวนมหาศาลเนี่ยไปทำอะไรเธอไม่ได้เอาไปสร้างหุ่นยนต์ลบหรือทำแอปพลิเคชันช้อปปิ้งด้วยครับแต่เธอเอาไปสร้าง AI นักคณิตศาสตร์คนแรกของโลกด้วยครับผมที่น้องฟังแล้วอาจจะเกาหัวครับแอด แล้วมันยังไง มันจะมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องทำมาหากินของพวกเฮาน้อเรื่องนี้สำคัญมากครับพี่น้อง เพราะคณิตศาสตร์เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องบวกลบคูณหาร แต่มันคือกุญแจปลดล็อกขุมทรัพย์ของทุกสิ่งบนโลก ตั้งแต่ค่ายาค่าปุ๋ยระบบขนส่งไปจนถึงเงินในกระเป๋าของเราด้วยครับ วันเนี้ยแอดเลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าสาวคนเนี้ยคือใครและ AI ของเธอเนี่ยจะช่วยให้ชีวิตชาวบ้านเนี่ยดีขึ้นได้จังไดเนาะครับสาวคนเนี้ยเธอมีชื่อว่าคุมิหรือคารินาฮงจบปริญญาตรีควบ2 ใบทั้งคณิตศาสตร์และฟิสิกส์จากสถาบัน MIT ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยระดับท็อปของโลกครับจากนั้นก็ได้ทุนไปเรียนต่อที่ออกฟอร์ดด้านวิทยาศาสตร์สมองแล้วก็ไปต่อปริญญาเอกที่สแตนฟอร์ดขณะที่เรียนอยู่เนี่ยเธอก็มองเห็นอะไรบางอย่างครับเลยตัดสินใจ drop เรียนหรือลาออกมาตั้งบริษัทตัวเองที่มีชื่อว่า Axiom เพื่อสร้าง AI นักคณิตศาสตร์กับผมคุมิเล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยหลงไหลคณิตศาสตร์มาตั้งแต่เด็กๆสมัยประถมเธอเคยลงแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกวิชาการคัดเลือกจากเด็กหัวกะทิเป็นพันๆคนเธอบอกว่าเวลาแก้โจทย์เลขยากๆได้สำเร็จเนี่ยมันเหมือนมีความสุขหรือมีสารโดปามีนเนี่ยหลั่งออกมาในสมองนะครับมันฟินเหมือนคนเล่นเกมแล้วชนะอันเนี้ยแอดยืนยันครับเพราะว่าแอดก็เคยเป็นแบบนั้นอยู่ช่วงหนึ่งแบบว่าเวลาเราทำโจทย์คณิตศาสตร์แล้วแบบมันทำได้เนาะมันแก้โจทย์ยากๆได้แล้วเรารู้สึกว่าเรามีแพชชั่นเรามีความสุขนะครับแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับอยู่ในห้องสมุดนั่งทำโจทย์เนี่ยได้เป็นวันๆเลยครับพี่น้องกลับมาเรื่องกูมีครับทีเนี้ยพอเธอเนี่ยโตขึ้นมาทำงานวิจัยคณิตศาสตร์จริงๆมันไม่เหมือนเดิมแล้วครับพี่น้องกุมิเปรียบเทียบให้เห็นภาพที่ดีมากว่าการทำงานวิจัยคณิตศาสตร์ระดับสูงเนี่ยมันเหมือนพระที่นั่งสวดมนต์อยู่ในวัดวันแล้ววันเล่าคือมันเงียบเหงาโดดเดี่ยวอันเนี้ยคือภาพพระในความคิดของคุมิด้วยครับ และบางทีติดอยู่กับโจทย์ข้อเดียวนานเป็นเดือนเป็นปีโดยคิดไม่ออกหัวเนี่ยตึ๊บเลยครับถ้าอย่างนั้นน่ะทำไมเราไม่สร้าง AI ขึ้นมาเป็นเพื่อนคู่คิดซะเลยล่ะเนาะแมนบริษัท Axiom ของเธอเนี่ยจึงถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อสร้าง AI ที่ไม่ได้แค่จำสูตรเลขแต่เป็น AI ที่มีระบบเหตุผลเชิงลึกสามารถคิดวิเคราะห์และพิสูจน์สิ่งใหม่ๆที่มนุษย์เนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนได้โดยที่ใช้ภาษาโปรแกรมมิ่งพิเศษที่เรียกว่า Lean มาร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญระดับโลกหลายคนที่เธอดึงตัวมาจากทั้ง Facebook และสถาบันวิจัยดังๆมาร่วมทีมกันครับผมพี่น้องครับในประวัติศาสตร์โลกเราเนี่ยเวลามีเครื่องมือคณิตศาสตร์ใหม่ๆเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเปลี่ยนโลกเสมอคุมี่เนี่ยเปรียบเทียบให้ฟังแบบนี้ครับสมัยโบราณเนี่ยมนุษย์คิดค้นลูกคิดขึ้นมาผลก็คือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยขายของกันคล่องตัวขึ้นเกิดการค้าขายข้ามโลกต่อมามนุษย์คิดค้นวิชาแคลคูลัสผลก็คือเกิดเครื่องจักรไอน้ำเกิดรถไฟเกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมพอมาถึงยุคคอมพิวเตอร์ก็เริ่มมาจากเครื่องคำนวณเลขตารางลอการิทึมเห็นบ่ครับคณิตศาสตร์เนี่ยคือรากฐานของทุกอย่างและตอนเนี้ย AI นักคณิตศาสตร์ของคุมิกำลังจะกลายเป็นนวัตกรรมชิ้นต่อไปที่จะมาเขย่าโลกครับทีเนี้ยเรามาเจาะกันหน่อยว่าทำไม AI นักคณิตศาสตร์
ถึงเก่งและต่างจาก AI ที่เราใช้พิมพ์คุยกันทุกวันเนี่ยอย่าง ChatGPT ปกติแล้วเนี่ย AI ทั่วไปมันจะเก่งเพราะมันจำครับมันไปอ่านข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตที่มนุษย์เนี่ยเคยเขียนไว้แล้วเอามาประมวลผลเรียนแบบคำพูดของมนุษย์แต่คณิตศาสตร์มันไม่ใช่แบบนั้นครับคณิตศาสตร์มันคือกระบะทรายแห่งความจริงหมายความว่า AI ตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องไปไล่เปิดดูข้อมูลบนโลกกว้างด้วยครับแต่มันสามารถสร้างโจทย์ทดลองและพิสูจน์ความจริงได้ด้วยตัวเองในโลกดิจิทัลมันสามารถพัฒนาตัวเองเนี่ยให้เก่งขึ้นเรื่อยๆได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดครับโอ้เอาเดอร์บานเนี่ยแนวโน้มที่กำลังจะเกิดขึ้นคือคุมิบอกว่าปกตินักคณิตศาสตร์ที่เป็นมนุษย์เก่งๆเนี่ยมักจะนั่งทำงานอยู่ในห้องวิจัยไม่ค่อยได้ไปคุยกับนักวิทยาศาสตร์สายปฏิบัติงานเช่นนักเคมีนักธรณีวิทยาหรือหมอนะครับทำให้สู่คณิตศาสตร์ล้ำๆเนี่ยกว่าจะเอามาใช้ประโยชน์จริงในชีวิตมนุษย์ได้บางทีมันต้องใช้เวลาเป็น100 ปีครับแต่พอมีเจ้า AI นักคณิตศาสตร์ตัวนี้มันจะเข้ามาเป็นสะพานเชื่อมครับมันสามารถทำงานร่วมกับนักวิทยาศาสตร์แขนงต่างๆได้ทันทีช่วยย่นระยะเวลาจากที่ต้องรอเป็น100 ปีให้เหลือเพียงไม่กี่ปีหรือไม่กี่เดือนเท่านั้นเองครับเช่นการคำนวณสูตรยาใหม่ๆการคำนวณโครงสร้างวัสดุที่ทนทานหรือแม้กระทั่งการทำนายสภาพอากาศแบบแม่นยำสุดๆครับผมว้าวป้องหูตรงนี้แล้วถึงแอดสีบอกเข้าใจทั้งหมดเด้อครับแต่พอจะเห็นภาพแล้วว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมันสำคัญต่อนวัตกรรมหรือวิวัฒนาการของโลกเขาแม้พี่น้อง ประเทศไทยเราเนี่ยมักจะประสบปัญหาเรื่องต้นทุนและการเข้าถึงเทคโนโลยีระดับสูงเวลาเราจะพัฒนาอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องซื้อเทคโนโลยีจากต่างประเทศในราคาที่แพงมากแต่คุมิบอกว่ามีกฎเศรษฐศาสตร์อยู่ข้อหนึ่งด้วยครับที่บอกว่าเมื่อเครื่องมืออะไรก็ตามราคาถูกลงและเข้าถึงง่ายคนจะเริ่มเอาไปใช้ทำประโยชน์ในสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเธอยกตัวอย่างว่าสมมุติตลาดหุ้นหรือกองทุนต่างประเทศเนี่ยถ้าอยากได้นักคำนวณเก่งๆต้องจ้างปีละ14 ล้านดอลลาร์หรือเกือบ500 ล้านบาทต่อคนครับโอ้คนรวยเท่านั้นนะครับถึงจะมีปัญญาจ้างแม้แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น AI นักคณิตศาสตร์ค่าตัวตกชั่วโมงละแค่5 ดอลลาร์หรือประมาณ170ถึง180 บาทเท่านั้นเองด้วยครับพี่น้องถ้าราคาค่าตัว AI คิดเลขระดับโลกมันถูกลงขนาดเนี้ยในอนาคตเนี่ยประเทศไทยหรือแม้กระทั่งสตาร์ทอัพเล็กๆของไทยเราเนี่ยก็สามารถเช่า AI ตัวเนี้ยมาช่วยคำนวณระบบงานต่างๆได้เช่นระบบโลจิสติกส์ขนส่งผลผลิตทางการเกษตรให้ประหยัดน้ำมันที่สุดหรือเอามาช่วยคำนวณวิจัยสูตรปุ๋ยอินทรีย์สูตรอาหารสัตว์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในราคาที่ถูกลงเด้อโดยไม่ต้องไปจ้างด็อกเตอร์ราคาแพงๆจากเมืองนอกมันคือการทลายกำแพงความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยีอย่างแท้จริงครับพี่น้องคุมิพูดคำหนึ่งน่าสนใจมากครับเธอบอกว่าในยุคที่ AI ทำแทนได้เกือบทุกอย่างสิ่งที่จะแยกแยะระหว่างคนที่เก่งจริงๆกับคนธรรมดาทั่วไปก็คือรสนิยมและความเข้าใจเชิงลึกครับผมดังนั้นลูกๆหลานๆเนี่ยเรียนหนังสือยุคเนี้ยห้ามเรียนแบบท่องจำเอาไปกาข้อสอบอย่างเดียวด้วยครับเพราะ AI เนี่ยมันจำเก่งกว่าเราเป็นล้านเท่าแต่ต้องเรียนให้เข้าใจรากเหง้าของเหตุและผลฝึกคิดวิเคราะห์ฝึกตั้งคำถามว่าทำไมเหมือนที่คุมิเล่าให้ฟังว่าตอนอายุ15เนี่ยอาจารย์ของคุมิให้ลองพิสูจน์ว่าทำไมศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ซึ่งเหมือนจะง่ายครับแต่มันต้องใช้เหตุผลล้วนๆด้วยครับผมเรื่องราวของคุมิสาววัย24 ปีกับ AI นักคณิตศาสตร์คนแรกของโลกตัวเนี้ยของเธอเนี่ยมันกำลังบอกเราว่าโลกยุคใหม่ความรู้ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในที่ใดที่หนึ่งอีกต่อไปเทคโนโลยีระดับโลกกำลังจะถูกย่อลงมาให้มีราคาถูกลงจนคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยสามารถเอื้อมถึงได้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดไว้ด้วยครับ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ